สวัสดีครับเพื่อนๆครับเมื่อคลิปที่ผ่านมาครูได้ทำการทดลองหมักใบกัมปูด้วยน้ำหมักกากกาแฟนะครับโดยข้อสันนิษฐานว่าถ้าเราหมักใบกัมปูด้วยกากกาแฟสดได้เราก็ต้องสามารถหมักด้วยน้ำหมักกากกาแฟได้เช่นกันแต่ปรากฏว่าเมื่อผลการทดลองทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันมีปัจจัย2ปัจจัยที่เราคิดว่าน่าจะมีผลต่อการหมักที่ทำให้เรายังไม่พอใจประการแรกก็คือความเข้มข้นของน้ำหมักกากกาแฟนะครับคลิปนี้ครูจึงจะขอทำการทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยตัดปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มน้ำหมักกากกาแฟเข้าไปกับ2การเก็บรักษาความชื้นภายในเก็บรักษาให้มีความชื้นในการหมักได้อยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยไปได้หาเอาใบกัมปูมาอีกถุงหนึ่งถุงแตกไปแล้วอันนี้เอาก่อนถุงเปื่อยฝุ่นฟุ้งเลยนะครับก็ได้มาปริมาณเยอะพอสมควรแหละบรรจุกระสอบหนึ่งนะตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้การทดลองครั้งนั้นแล้วไม่แล้วใจก็คือนี่ครับน้ำหมักกากกาแฟนะครับที่หมักเอาไว้นะใครสนใจวิธีการหมักน้ำหมักกากกาแฟก็คลิกดูคลิปได้ด้านบนนี้นะครับครูใช้ปริมาณเพียง250ซีซีต่อน้ำ10ลิตรวันนี้ครูจะใช้1ลิตรกับน้ำ10ลิตรเลยผสมหมักไปกับใบกัมปูนะครับครั้งนี้จะใช้1ลิตรเลยนะครับแก้วตูนี้ประมาณครึ่งลิตรโอเคจากนั้นก็เอามาราดรถไปเลยให้ทั่วๆประมาณ10ลิตรนี่เลยนะครับแต่เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับละคิดว่าดูทรงแล้วก็น่าที่จะใช้ได้แล้วนะครับจะแฉะไปสักนิดด้วยซ้ำไม่เป็นไรทีนี้เรากลัวเลยดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่2ก็คือความชื้นนะครับที่เราก็กลัวว่ามันจะรักษาความชื้นภายในไม่ตลอดการหมักนะครับก็เลยใส่เต็มที่เลยทีนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะหาถุงที่สามารถเก็บกักความชื้นได้ดีด้วยนะครับก็น่าจะได้ถุงนี้แหละครับดีที่สุดเพราะว่าข้างในมันจะมีถุงพลาสติกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับตักใส่เลยคือตัวนี้ก็มีข้อสันนิษฐานอยู่2ข้อเท่านั้นแหละครับที่ทำให้ผลการทดลองคราวที่แล้วไม่ถูกใจก็คือเรื่องของปริมาณของความเข้มข้นของสารละลายที่นำมาใช้ในการหมักก็คือน้ำหมักกากกาแฟกับประเด็นที่2ก็คือการรักษาความชื้นนะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยคือถึงก็จะต้องเปลี่ยนถุงนะครับทีนี้ก็จะหมักไว้ในร่มนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราจะมาดูกันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ใบกัมปูหมักด้วยน้ำหมักกากกาแฟในสัปดาห์ที่1ครับความชื้นดีมากการเปื่อยยุ่ยของใบก็ยังอยู่ที่ประมาณสัก 10-20% เท่านั้นเองนะครับนี่คือสัปดาห์ที่1 2สัปดาห์นี้ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับหยิบให้ดูข้างในมีความร้อนสูงพอสมควรนะหรืออาจจะเป็นเพราะอากาศมันร้อนนี่นะครับย่อยสลายได้ดีมากเลยครับ2สัปดาห์ที่ผ่านมาโอเคผ่านไป3สัปดาห์แล้วนะครับกับการหมักใบกัมปูด้วยกากกาแฟพอเห็นไหมเนี่ยคำดูนะครับความชื้นยังใช้ได้ดีอยู่การหมักเป็นไปได้อย่างสวยงามดีเลยนะครับแต่ยังไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคุณภาพว่ากันตามจริงแล้วนะเดี๋ยวคงจะต้องรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับให้ครบเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะลองตากดูว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับแต่ตรงนี้มองเห็นแล้วสภาพถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับเอาไว้อีกสัปดาห์หนึ่งเจอกันครับมาดูกันว่าวันนี้ครบ1เดือนแล้วสภาพเป็นอย่างไรยังเป็นใบส่วนใหญ่อยู่เลยยังมีความร้อนอยู่ข้างในนะครับแต่การหมักรู้สึกก็จะมันก็ยังไม่ถูกใจเนาะจริงๆสภาพ1เดือนแล้วเนี่ยน่าจะหมักได้ดีกว่านี้นะแต่ว่ามันก็น่าที่จะโอเคมากขึ้นแล้วแหละนะอันนี้เพียง1เดือนนี้ต่อไปจะไม่จะไม่มารบกวนแล้วมั้งความชื้นก็ยังรักษาได้ดีอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมีไส้พลาสติกหุ้มอีกทีนึงแล้วก็จัดการเรื่องการ
ระเหยของน้ำได้สมบูรณ์แล้วแหละนะแต่เรื่องของการหมักด้วยน้ำหมักกากกาแฟมันให้ผลไม่เป็นไปตามความคาดหมายเท่าใดนักนะครับแต่มันดีขึ้นแต่มันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับตรงนี้นะโอเคบอกได้เลยว่าสวยนะครับผ่านไป1 สัปดาห์ตอนนี้ก็คงจะทำงานจนน่าจะ 70-80% แล้วนี่ถ้าเอาไปออกมาตากแดดได้เลยนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับจะกรอบหมดเลยแต่ว่ายังเอาไว้ให้มันครบอายุก่อนนะครับมีงอกแล้วด้วยโอเคสวยมากครับถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าโอเคทีเดียวเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับใช้ได้เลยความชื้นไม่หนีไปไหนแล้วก็เปื่อยดีเดี๋ยวครูจะเอาไปตากนะครับก็คงจะต้องตากในร่มเนี่ยมั้งเพราะว่าสภาวะเช่นนี้กลัวฝนนะครับไม่แน่ใจว่าฝนจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวเทตากไว้ในร่มเนี่ยสักวันหรือ2 วันแล้วก็แต่ละครั้งก็จะมาพลิกดูว่ามันมีความชื้นมันหมดไปหรือยังนะครับเดี๋ยวไปตากเลยไม่หนักนะครับขออนุญาตออกตัวก่อนว่าไม่หนักนี่แค่นี้เองหนักอะไรไม่หนักเลยนิดเดียวเองเดี๋ยวตากไว้นะความจริงถ้าจะใช้เลยเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องตากก็ได้แต่นี่ครูจะเก็บไว้ใช้ถึงเอามาตากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่แค่เก็บไว้ใช้ครับกระสอบนี้เนี่ยเพื่อเรากำลังทดลองการหมักใบกัมปูโดยใช้น้ำหมักกากกาแฟก็เลยจะนำมาตากเพื่อให้ดูผลว่าเมื่อตากแห้งดีแล้วเนี่ยมันจะสวยหรือไม่สวยหรือใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ยังไงนะครับสวยสินะดูสภาพอย่างนี้แล้วก็น่าจะสวยครับอีก2 วันเจอกันเพื่อนๆครับหลังจากที่เราตากใบกัมปูที่หมักจากน้ำหมักกากกาแฟแบบเข้มข้นนะครับก็จะได้ภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดนักเดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าเนื้อของใบกัมปูที่ผ่านการหมักแล้วนั้นจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวครูจะร่อนให้ดูเนื้ออีกทีนึงนะครับว่าเนื้อหลังจากที่ผ่านการร่อนแล้วนั้นจะน่าใช้แค่ไหนนะครับนี่คืออาจจะพูดได้ว่าเป็นดินใบกัมปูหมักหรือปุ๋ยใบกัมปูหมักนะครับสามารถนำไปใช้ได้ทั้งการเป็นดินและการเป็นปุ๋ยในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับของท่านได้หรือไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับเอาไปใส่แทนปุ๋ยก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูครูร่อนว่าร่อนแล้วออกมาจะเนื้อเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับก็เพียงแต่หาตะแกรงประมาณนี้นะครับเอามาเป็นตัวร่อนนะครับก็ร่อนเพื่อให้ได้ผงละเอียดออกมาอย่างนี้ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผงที่เป็นผงร่อนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปใช้ในการปลูกแคคตัสนะครับส่วนหยาบๆอย่างนี้ก็จะไปใช้ปลูกบอนสีได้เลยนะครับแบบนี้นะก็แยกเป็น2 ส่วนนะทีนี้บางท่านอาจจะถามว่าและถ้าไปใช้ทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องร่อนได้ไหมได้เหมือนกันครับไม่ต้องร่อนก็ได้ยังสามารถเอาไปใช้ในการปลูกบอนสีก็ได้หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นก็ได้นะครับหรือจะไปใส่กระถางใส่แปลงผักได้ทั้งนั้นนะครับนี่คือผลผลิตจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับนี่ครับและนี่ก็คือเนื้อของดินหมักใบกัมปูหรือปุ๋ยหมักใบกัมปูนะครับเนื้อละเอียดยิบเลยนี้น่าใช้ไหมเอาไปใช้ปลูกแคคตัสนะครับได้อย่างดีเลยนะครับหรือไปปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะนำไปปลูกได้นี่ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับก็โอเคนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวครูก็จะไปใช้ประโยชน์ในตามที่เราประสงค์ส่วนที่เป็นส่วนหยาบนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็สามารถเก็บรักษาได้โดยการใส่กระสอบไว้ผูกปากถุงไว้เหมือนเดิมก็ใช้ประโยชน์ได้ในโอกาสต่อไปก็ใช้ได้ตลอดไปนะครับจนกว่าจะหมดนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยครับกดแชร์เพื่อแบ่งปันคลิปดีๆสู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของท่านนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาธรรมทำไปเรื่อยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ